สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาวันนี้จะมาเบิ่งบรรยากาศส่วนฤดูฝนเนาะใบใบใหม่ใบหญ้าเขียวสะอุ่มผมอยู่เนาะเบิ่งไปเป็นธรรมศาสตร์ผู้ใดมักแนวแบบนี้เนาะพออยู่นี่โอ้อากาศดีต้นไม้ก็จังแม่นคักหลายเย็นยามแรงก็เย็นสบาย